กันกับไลฟ์ NY นกยู EP 2นะครับซ่อมแห่ขันหมาก เอาเมื่อเจ้าคือมาบอกผู้ข่อยนะครับ เรียกก่อน คือมาบอกผู้ข่อยนะ สิไปบอกให้ยังมันสิเสื้อร์ไผ่จีเนาะนะครับเจอกัน EP 2นะครับไลฟ์ NY นกยู EP 2ซ่อมแห่ขันหมากพี่น้องให้กำลังใจเด้อครับเด้อ เอาอีหลาบอกกับพี่น้องทั้ง วั บ้าน น ที่18นะครับ บอกกับพี่น้องบันหินตั้ง